เรารู้สึกตัวอีกทีอ่ะคือหันกลับมาตัวลอยแล้วอ่ะถ้าไหลลงไปอ่ะหลายเมตรอ่ะน่าจะมีเป็น10 เมตรอ่ะสวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับเซสชันนี้นะครับที่เราจะมานั่งเล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นประสบการณ์เฉียดตายของเคนะครับประสบการณ์เฉียดตายของเคนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อเมริกานะครับคิดย้อนไปคือมันมีอะไรที่แบบมารีมายเราตลอดอ่ะเพราะว่าเราได้แผลเป็นครับอยู่ที่แขนข้างขวาแขนข้างซ้ายเข่าขวาและเข่าซ้ายนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับในวันที่สอบไฟนอลนะครับเดี๋ยวเอาสตอรี่วันก่อนหน้าให้ดูเดือ2 อันนี่อันแรกเห็นไหมหน้าตาตอนรู้ว่าที่อ่านมาตรงกับที่ออกสอบยังยิ้มอยู่นะครับอันต่อมาปุ๊บ one more exam to go กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นะครับเห็นไหมแต่อันต่อมาเนี่ยแหละครับของขวัญวันสอบเสร็จนะครับเห็นชัดเจนเกิดอะไรขึ้นอีกทีครับคือมันดูเป็นแผลที่แบบไม่ได้เยอะใช่ไหมแต่จริงๆเป็นอุบัติเหตุที่เราเรียกได้ว่าแบบเสี่ยงตายอยู่นะถ้าเห็นตามรูปอะมันดูน้อยใช่ไหมอันนั้นอะคือเข่าซ้ายนะครับแต่คือมือซ้ายเนี่ยแผลมาตรงเนี้ยทั้งหมดเข่าซ้ายก็คือตรงเนี้ยทั้งขาเลยมือขวาเหมือนกันตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้นี่เอารูปที่พันแผลตอนกลับไทยให้ดูนี่เป็นอย่างนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยทั้งแถบอะไปหมดเลยนะครับทุกคนเหตุเกิดจากอะไรใช่ไหมครับนี่ชัดเจนแล้วนะครับคือวันนั้นนะครับเป็นวันที่เคสอบไฟนอลวันสุดท้ายนะครับซึ่งเราได้บุ๊กไฟลท์กลับมาที่ประเทศไทยเพราะเรามีงานที่ประเทศไทยนะครับเราก็คุยกับพวกเพื่อนๆกันว่าสอบเสร็จแล้วไปฉลองกันไปกินอาหารเย็นกันอะไรเงี้ยเพื่อนเคขับรถกันไปแต่ด้วยความที่เรามีอิเล็กทริกลองบอร์ดเราเดินทางไปไหนมาไหนใช้อันนี้อยู่แล้วเพราะมันเร็วกว่าจากมหาลัยเราไปปุ๊บใช่ไหมคือถ้าเป็นถนนนะมหาลัยอยู่นี่ร้านอาหารอยู่เนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าเราเดินไปหรือใช้ทางเท้ามันลัดไปได้เลยโดยตรงนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นรถมันต้องอ้อมเยอะพอนึกออกอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นนะครับผมเราตัดสินใจไม่ได้ใช้ทางไซวอล์กนะครับแต่ด้วยความที่เราซ่านึกออกไหมอยากแข่งกับเพื่อนที่ขับรถมาคือเราก็ด้วยความอยากขี่ไงเพื่อนก็ขับรถยนต์มาเราก็ขับแซงเข้าไปแล้วก็หันหลังแบบคุยกับเพื่อนว่าช้านำเรารู้สึกตัวอีกทีคือหันกลับมาตัวลอยแล้วคือถนนด้วยความที่มันเรียบเนี่ยแต่มันเป็นแบบดินซุดนึกออกปะแล้วตอนนั้นเป็นช่วงดาวฮิลก็คือเป็นแบบลงเนินลงเนินของถนนเนี่ยแหละเราไปชนแอ่งอันหนึ่งแต่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีสติทันแล้วตอนนั้นเราถือกระเป๋าสะพายอยู่แบ็คแพ็คใช่ไหมเราโดนปุ๊บหลักการที่เราโดนเราทำเป็นแบบสโนว์บอร์ดเวลาเล่นสโนว์บอร์ดเวลาลงมาจากเนินเงี้ยเวลาล้มปุ๊บเราต้องเอาหลังลงแล้วไหลลงไปเขาจะมายกบอร์ดขึ้นด้วยความที่เราไม่ได้มีสมาธิอยู่กับตรงนั้นล้มเราเอามือรองก่อนนึกออกปะแบบตวัดเงี้ยตวัดพื้นตวัดนิดนึงปุ๊บเงี้ยเราเอาหลังลงปึ้งอย่างเงี้ยจากตรงจุดล้มนะครับผมถ้าไหลลงไปหลายเมตรน่าจะมีเป็น10 เมตรเรามาด้วยความเร็วประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกระเป๋าถลายแบบไปเลยกระเป๋าขาดทั้งหมดเลยของข้างในทั้งหมดขาดแล้วความพีคมันไม่ได้จบแค่นั้นเพื่อนเห็นเพื่อนก็ขำกันนิดนึงแล้วตอนนั้นเลือดมันยังไม่ไหลมันจะเป็นแบบถลอกแบบเนื้อขาวอยู่พวกทุกคนพอนึกออกว่าเป็นเนื้อขาวมันไม่ไหลยังไม่เจ็บยังชาอยู่เพื่อนก็บอก bro are you okay are you okay yeah fine เราก็บอก meet you at the restaurant ใช่ไหมเพื่อนก็เลยขับนำไปก่อนเห็นแล้วว่ากระเป๋าขาดหมดเลยแต่ตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกแบบชาอยู่สะพายกระเป๋าปุ๊บเก็บบอร์ดขึ้นมาบอร์ดไม่เป็นไรรีโมทยังใช้ติดอยู่ใช่ไหมขึ้นบนบอร์ดขับไปปุ๊บประมาณไม่ถึง10 วิทำไมแสบๆเย็นๆนะหันมาดูขาอีกทีนะครับเลือดไหลแบบไหลเป็นน้ำเลยเลือดแบบลงรองเท้านะครับตอนนั้นใส่แวนอยู่แล้วตรงเนี้ยไม่พอนะครับขาตรงนี้อีกแล้วเสื้อตรงนี้ก็ขาดแล้วก็ที่หนักก็คือตรงเนี้ยแล้วที่หนักสุดๆนะครับที่เรารู้สึกว่าเป็นทรมานที่สุดมือทั้ง2 ฝั่งไปหมดเลยนะครับตรงเนี้ยจนเราแบบไม่ไหวแล้วเราก็เลยโทรบอกเพื่อนว่าแบบจะไปทำแผลก่อนเพื่อนก็บอกให้สั่งอะไรเผื่อไหมบอกไม่เป็นไรเพราะตอนนั้นจังหวะนั้นไม่หิวอีกแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเราโทรหารุ่นพี่ที่เป็นพยาบาลเขาก็พูดว่าขอดูแผลหน่อยส่งรูปให้ดูปุ๊บปรากฏว่าเขาบอกว่าให้ไปหาหมอให้ไปโรงพยาบาลเลยเคก็บอกไม่ทันคือเราต้องเตรียมตัวไปสนามบินทุกอย่างมันสเกจโจมันไทไปหมดเราก็เลยบอกว่าเราต้องทำยังไงดีเขาบอกว่าเวลาล้มด้วยความถนนมันสกปรกนึกว่ามันจะมีเศษดินแล้วเวลาปกติไปโรงพยาบาลหมอจะทำอะไรขูดออกใช้อะไรขูดวะเนี่ยเขาบอกว่าใช้มือหรือว่าใช้สำลีใช้อะไรก็ได้ขูดไปเลยเอาให้ออกเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นดำๆซึ่งถ้ามันสะอาดคือมันจะเป็นเนื้อขาวแล้วก็มีแค่เลือดเขาบอกขูดไปเลยทำใจนิดเดียวก็หยิบสำลีมาปุ๊บขูดแบบเราไม่ไหวเขาจะโอ๊ยไม่ไหวเจ็บทำไม่ได้ทุกคนเพื่อนก็บอกว่างั้นไปหายาแก้ปวดหรือแก้อักเสบกินบรรเทาอาการไปก่อนเพราะเรากำลังจะบินนะครับ
แล้วหลังจากที่เข้าห้องพยาบาลมานะครับพยาบาลก็ถามก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยเป็นมอเตอร์ไซค์แบบอุบิเหตุหรือเปล่าบอกไม่ใช่เลยครับเป็นเจ้านี่เลย electric longboard นะครับผมเขาถามว่า how fast ใช่ไหมเคก็บอกประมาณนี่แหละ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาบอกโอ้ my god เขาก็พูดว่าก็ต้องขูดออกนะแล้วก็ต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลที่บอกไม่มีเวลาต้องทำอะไรก็ได้ที่แบบเร็วกว่านั้นเขาก็เลยให้กินยาแก้ปวดแล้วก็ให้ยาเผื่อมานะครับแล้วที่เขาช่วยรักษาก็คือเขาจะเอาแอลกอฮอล์เลยอะเป็นเหมือนแอลกอฮอล์พกพาเนี่ยฉีกซองแล้วดึงออกมาเป็นเหมือนผ้ากระดาษชู่เปียกแล้วก็เช็ดเหมือนที่นู่นน่ะเคไม่เคยเห็นเขาใช้อันนี้กันเลยนะครับเมตาดีนน่ะแต่เขาใช้เป็นครีมอะไรไม่รู้อะทาให้เคเป็นครีมขาวๆเนี่ยทาพวกเนี้ยแล้วก็เอาเหมือนที่ปิดเหมือนสกอตเทปหรอปิดธรรมดาไม่ใช่เป็นแบบที่พันนะเข้าใจป่ะซึ่งนึกออกไหมว่าไอตัวเทปอะไรอย่างเงี้ยเวลาปิดที่เข่าอ่ะแป๊บเดียวอ่ะจะหลุดเสร็จปุ๊บเวลาก็ใกล้ถึงเวลาที่เราต้องนัดกับเพื่อนเพื่อนั่งรถไปที่สนามบินต่อใช่ไหมก็รีบขับไปสเก็ตบอร์ดไม่เข็ดแล้วด้วยความที่ลมมันตีอ่ะเข้าใจป่ะแสบไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้เพราะมันจะไม่ทันกลับมาที่ห้องปุ๊บโหเดินกับเพกเก็บของโทรบอกเพื่อนว่าแบบให้ช่วยยกกระเป๋าหน่อยยกไม่ไหวจริงๆดีว่าวันนั้นนะมีบินกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับไฟล์เดียวกันเคไปเลโอเวอร์ที่ญี่ปุ่นก็คือแยกกับเพื่อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยระหว่างทางมันช่วยเราตลอดเลยคือเข่าอ่ะอย่างแรกคือเข่าทำให้ตึงอ่ะต้องให้ตึงเพราะถ้าย่อเข่าเดินแบบปกติมันแสบมากแล้วก็แผลมันจะหลุดแล้วด้วยตอนนั้นนะครับเราบินอะไรรู้ป่ะอีโคโนมีบินจากอเมริกานะครับชิคาโกไปญี่ปุ่นอ่ะ10 กว่าชั่วโมงหมอพยาบาลแนะนำเราว่าให้พยายามหาที่วางขาให้ตึงขาอย่างงอเยอะเพราะว่าถ้างอเยอะอะเลือดมันจะยิ่งออกด้วยความที่แบบเราหันกลับมาดูที่แผลผ้าก๊อซเราอะคือเลือดมันชุ่มแบบเต็มไปหมดอะเข้าใจปะทรมานเนี้ยจนมาถึงที่ไทยพ่อแม่เห็นก็โหนึกว่ารถล้มเหมือนกันนี่แหละเราไม่ได้บอกพ่อแม่ก่อนว่าเป็นอะไรถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บหมอหุ้ยหนักนะโอ้โหเนี่ยหนองมันสกปรกผ่านมาเป็นวันยังไม่ได้ขูดไอ้สิ่งสกปรกออกอะไรเงี้ยมันจะเป็นหนองเอาต้องขูดจังหวะนั้นอะขูดอีกแล้วปุ๊บแล้วหมอพูดว่าถ้าจะหายไวต้องมาทุกวันมาขูดแต่เราไปได้ประมาณ10 วันต่อเนื่องหลังจากนั้นไม่ไปเลยเจ็บคือโหเนี่ยเป็นที่มานะครับของประสบการณ์เรียกได้ว่าเฉียดตายในที่นี้คือแบบถ้าเราไม่รู้จักการป้องกันตัวเองอย่างแรกนะครับก็คือถ้าเอาหัวลงเอาแขนลงเอาขาลงหรืออะไรเงี้ยหักยังไงก็หัก 100% เอานิ้วลงเอามือรับลงเงี้ยหักแน่นอน 100% ขนาดแค่แบบลงขนาดนี้อย่างขนาดนี้เราคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเอาหัวลงอะไรเงี้ยคอหักได้เลยถูกป่ะก็บอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับยิ่งตอนนี้นะครับเห็นว่าเป็นกระแสกันอยู่นะครับเรื่องเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดอะไรก็ตามนะครับก็เลยอยากมาเตือนนิดนึงว่าให้เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับทางที่ดีก็มีอุปกรณ์ป้องกันก็ยิ่งดีใครจะเล่นช่วงนี้ก็อยากให้ระมัดระวังตัวเองเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยใครจะไปรู้ว่าวันนี้คุณจะขาหักไม่มีทางเพราะว่าอย่างเคเนี่ยก็ไม่รู้แล้วก็ประมาทก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเรียกได้ว่าจะไม่มีทางลืมเลยก็เป็นประสบการณ์ประมาณนี้นะครับที่ชีวิตที่อเมริกาของที่นู่นนะครับผมใครอยากฟังเคเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับที่นู่นอีกนะครับก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับเดี๋ยวเคจะมาเล่านะครับอีกเรื่องนึงที่อยากเล่าก็คือเรื่อง Host Family เนี่ยคืออยากเล่ามานานแล้วนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้เล่านะครับด้วยความที่เราอะเปลี่ยนโฮสต์2 รอบนึกว่าไหมม.5 คนหนึ่งม.6 คนหนึ่งเนี้ยเรามีปัญหาอะไรกับโฮสต์เราถึงต้องเปลี่ยนอยากรู้กันใช่ไหมต้องลองคอมเมนต์บอกกันข้างล่างนะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ